วัสดีครัดีครับสวัสดีครับบยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ากับ EP นี้ EP 4อันนี้รีแคปความหวานฉ่ำที่แฝงไปด้วยแบบEP นี้เขาเสิร์ฟหวานให้เราตั้งแต่ต้นยันจบเนาะใช่เสิร์ฟแล้วก็มาหวานแล้วก็แซะแต่ทีเนี้ยก็คือแทรกมาคลายปปมเนาะมของของบาสบาสให้อืเราเห็นมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนางไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องที่โดนจับได้ว่าตัวเองชอบผู้ชายอืมครอบครัวนางเองก็มีปัญหาอืมพ่อเขาตีอืม สองเรื่องเลยเนาะ เออ เรื่ออีงนู้นพ่อกเรื่องหนึ่งเรื่องเขาก็ตีไหนนะอย่างนี้นะพ่อเขาก็ตีอย่างนี้เลยเนาะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรอ่ะที่เราทำรีแอคไงสีลมอ๋อก็คือพ่อไม่คนไม่ใช่อะไรเดียวกันจำไม่ได้เพราะว่าเพิ่งดูทนายปีศาจจบอ๋อหยุดค่ะฉันยังไม่จบค่ะอย่าห้ามสปอยเล่นะนเหมือนกันอย่านะอย่าฉันเพิ่งจะEP 1จบเดี๋ยวฉันจะดูต่อโอเคกลับมาเรื่องนี้ อืมเราจะคุยกันยังไงดีซีนที่ชอบว่ามาเลมาแล้วยขยายไหมว่ามาเลยรัวผมหน่อยก็พูดถึงๆจัดให้ครอบครัวบาสแล้วเอาประเด็นคอ่ะรอบครัวมาก่อนเลย ได้ครอบครัวประเด็นที่เราที่บาสพูดว่าพ่อกับแม่เลิกกันไม่ได้เพราะว่ากลัวพระเจ้าอันนู้นนั่นนี่อะไรเงี้ยเอออ่ะอยากมารู้ว่าเจ๊เราทำไมเราอ่ะเราคือเราในฐานะคนพุทธเนาะเพราะเราก็ไม่รู้เราอืมก็เลยต้องมาสำหรับถามจากคนคริสต์จากเจคาทอลิกอืมนะครับอืมเวลาแต่งงานกันไปแล้ว อืมจะไม่สามารถหย่ากันได้อ๋อเหรอความตายเท่านั้นที่จะแยกจากกัน อื till ถือ death ว่าเป็นบาป will ผิดบาป part ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอเจใช่ใช่อืมตายแล้วนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยนี่ไงถึงบอกว่าเราในฐานะพุทธไงเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันอืคือจมริงๆมันต้องบอกว่าไม่ใช่หย่ากันไม่ได้หรอกหย่ากันได้แต่มันผิดอืมมันผิดกฎอ่ะมันผิดศีลน่ะอืมศีลสอืมรสมศีลสมรสของทางคริสต์ก็คือมันเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์โดยปกติคือมันก็คือถ้าจะแยกจากกันก็คือความตายเท่านั้นที่จะแยกจากกันอือ๋อมเขาเลยเวลาแต่งงานก็เลยต้องทำในโบสถ์ที่มีเออพระอะไรอย่างนี้มาทำพิธีอย่างนี้ถูกต้องถูกต้องอ๋อแล้วเวตายลากินแล้วอยู่ข้าวเหรอมาเป็นถึงแบเจต้องบนี้ตรวจอันนั้นทุกครั้งเลยเคยเห็นไหมทุกมื้อ เจกทำไหม ไม่เคย เอางี้คือจริงๆอ่ะมันเป็นข้อบังคับที่ต้องทำกูก็เปรตอยู่ ไม่ใช่เลยนะพอเห็นนี้แล้วก็แบบก็ไม่เคยเห็นนะเออต้องทำเหรอคือจริงๆถ้าถามว่าครอบครัวที่เคร่งเขาก็จะสวดกันก่อนคือถ้าทุกเราดูหนังมื้อเลยไหมหนังทุกมื้อเลยไหมทุกมื้อทุกอืมื้อทุกมื้อทุอืกครั้งที่จะกินมคืออย่างถ้าเราดูถ้าเกิดเราดูไอ้นี่เราอย่างเช่นยกตัวอย่าง Fast and Furious อืมอืมจำไหมจำได้ไหมว่าดอนดอนจะต้องบอก say grace แล้วก็อืมคือจะเป็นการสวดก่อนกินอาหารมันอืมก็คืออันนี้แหละขอบคุณสำหรับอาหารที่เราได้รับมาในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นลักษณะเดียวกันแต่เพียงอืมแต่อันเนี้ยก็คือทางคริสก็คือโดยปกติก็คือจะสวดอ่แต่าอันนี้ก็ฉันก็นอกรีดไปหน่อยฉันก็ไม่ค่อยอ่ะถ้าแบบว่าไม่ได้ไปคือต้องบอกงี้ว่าถ้าไม่ได้ไปกินกับพระสงฆ์ถ้าไม่ได้ไปกินกับสังฆราชอืม บ้าก็ไม่ได้ทำหรอก อืแต่ถ้าเกิดเวลาไปกับมแบบพระสงฆ์ไปกับสังฆราชเนี่ยเขาจะเสกให้ทั้งโต๊ะเลยจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาทำตามด้วยอืมอ๋อเหรอเเพิ่งออรู้เพราะมันจะคแล้วล้ายๆกับคนญี่ปุ่นเลยนะที่แบบต้องอิพูดก่อตารากิมานอย่างนี้สใช่ไหมใช่นี่คือแบบขอบคุณคืออันนี้จะเป็นได้รับบทสวดขอบสูมาจากพระตรเจ้าเออแต่ว่าก็เหมือนอันที่ในนี่นี่รอดอดิข้าวทุกจานเหมือนไหม เนี่ยเหรอ อารมณ์คือมันก็คือแค่ขอบคุณนั่นแหละเป็นอารมณ์ขอบอืคุณสำหรับมอาหารที่ได้รับในวันนี้อืมอืมแต่อืมว่าอันที่เราเห็นได้จากในซีรีส์ก็คือพ่อสตริกมากขนาดที่แบบพอสวดเสร็จแบบเดชะพนามเสร็จบ้านก็ซัดปุ้งก็โดนด่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหนึ่งคือมันยังสวดไม่เสร็จอืมแล้วถ้าคนเขาสตริกเขาก็จะใดๆมันก็จะออกมาเป็นโทนประมาณนี้แหละอ๋อพอเข้าใจได้นะเพราะถ้าคนสตริกมากๆอ่ะมันเป็นความเชื่อของเขาไงคืออืมมันเหมือนกับเราท่องสวดนะโมแล้วไม่จบแล้วทำอย่างอื่นเลยอ่ะมันอืขัดปะล่ะมก็อารมมันก็จะณ์นั้นแหละ รู้สึกแบบตะขิดในใจนิดนึงเอออืมก็อืมอย่างเจอืมก็เคยนะแต่สำหรับคนแบบพอนั้นเดชเก่งมากเนาะเดชะพนามเสร็จแล้วก็จะตักเศษอาม่าฟาดผัวเข้าไปเลยยังไม่เสร็จโดอืนมันแล้วมอืมเออไหนๆก็พูดเรื่องมาทางนี้ละขออ่ะต่อต่อเลยได้ไหมได้ต่อมาซีนแรกเลยที่ต้นคริสต์มาสแล้วก็มีอืม
แกะอ่าแกะอืม อืม ซึ่งแกะอันเนี้ย เข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีขายอาจจะ450ต่ออันอะไรแบบนี้ อืม ไม่รู้ว่ามีขายหรือยังแต่เมื่อกี้ในตอนรีแอคเด็กบอกว่ามันเป็นสัญญาอย่างหนึ่งมันคือซิมโบลคืออย่างนี้คนเขาเรียกว่าคนทั่วไปหรือประชากรของพระเจ้าคือลูกแกะ อือ่ะม ทำไม represent โดอ่ะยลูกแกะคืออย่างนี้ในตามในบทพระคัมภีร์เขาจะมือก็คือคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าลูกแกะของพระเจ้าเวลาจำได้ไหมมันมีอ่าเมื่ออีพีที่แล้วที่อีพีไหนก็ตามที่บอกว่าเมื่อมีแกะหนึ่งตัวหลงออกจากฝูงเราจะทิ้งแกะอีก99 ตัวเพื่อจะไปตามแกะเหล่านั้นกลับมาไปดูสิมันมีอยู่พาร์ทนึงอะอีพีอืก่อนๆคุ้นน่ะมเออนั่นก็น่ะคือก็คือมันเป็นซิมโบลิกมันเป็นของซิมโบลิกของของคริสตชนแล้วกันของคอืมริสตชนอืมอืก็คือมเป็นลูกแกะของพระเจ้า อือืมอืมมหรออ่ะตอนคือประคือชาชนก็คือเหมือนฝูงแกะแล้วก็พระเจ้าคือนายชุมพาบาลผู้เลี้ยงแกะอืเอาหรมออืมอ๋อพระเจ้าเลยต้องมีไม้เท้าอะไรอย่างงี้ปะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสัญลักษณ์ของเมื่ออันนี้คือภาสมัยก่อนพที่นึกไงมันก็คือภาพสก็มัยก่อนก็คือถ้าที่ลูกแกะมีออกนอกลู่นอกลูกทางนอกทางไปพระเจ้าก็ก็คือก็เขาก็จะก็ต้องทิ้งตามตามไปพากลับเข้าแล้วมาก็จะไปเข้าที่เข้าพากลับทางเข้ามาอืมถูกต้อก็เลยเปรียอ๋อ บเหมือนลูกแกะที่หลงฝูงใช่อะไรอย่างนี้อืมคือในภาพในหัวอืมเราจะจินตนาการไปว่าแกะมันก็แบบเหมือนคล้ายๆเป็นแผะรับบาปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่นะใช่ไม่ใช่ซึ่งแบบว่าเหมือนกับพระเยซูที่แบบว่ายอมล้างบาปให้ทุกคนอะไรแบบนี้ไม่ใช่คือจริงๆมันเป็นแค่ซิม b บลเฉยๆนั่นแหละว่าก็คือฝูงแกะโดยปกติแล้วทุ่งในสมัยนู้นใช่ไหมคือทุ่งหญ้ากับคนเลี้ยงแกะฝูงแกะอืมันมีปริอืมมาณที่มอืมมากมายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเปรียบเทียบได้กับประชากรโดยศาสนิกชนอืมทั้งหลายอืมมันอืมก็จะมีคนที่ดีอืมแล้วก็คนที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีหรือคนที่หลงทางไปมันก็เป็นความเชื่อว่าถ้านั้นมาก็จะทิ้งให้ฝูงแกะอยู่กันเองได้99 ตัวเพื่อจะไปตามหนึ่งตัวให้กลับมาเข้าฝูงอืมอืมอืมอะไรอืมอย่างนี้โอ้แต่มันเป็นพอพูดถึงซิมโบลิกการหลงทาง EP นี้นี่สุดเลยนะบทลดคือคืออย่างเช่นว่ามันต้องมันต้องเดี๋ยวนะจะเอาตรงไหนดีวะคือถ้าถามว่าบทของการหลงทางอ่ะมันมีหลายทางมันมีหลายอันมากมีอืมมีแต่มีตั้งแต่การที่นั่งคุยกับมัสเตอร์ภาคอ่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งของการหลงมันทาง มันเหมือนกับมาสเตอร์ภาคจับอะไรได้สักอย่างเนาะแต่แต่คราวคือเนี้ยการหลงทางเราเรามีเซนส์รู้สึกแล้วกันเรารู้สึกได้จากสีหน้าแล้วกันอืมใช่การหลอืมงทางมีอีกตอนที่พี่เจกพูดตอนเมื่อกี้ก็คือตอนที่บาสเล่าให้ฟังเรื่องของว่าทำไมสวดขอแล้วไม่เห็นจะช่วยอืมอืมนั่นหนึ่งในทางหลงทางเหมือนกันดูแต่มันที่ว่าก็คิดได้หลงยังไงนะเออคือก็คำถามง่ายๆเบสิกเหมือนกันหมดมันอยู่บนความเชื่อถูกไหมอืมแล้วเวลาถ้าเราขอแล้วเราได้ทุกเรื่องไหมก็มันไม่ได้ทุกเรื่องเสมอไปถูกไหม ใช่แต่ถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าเรายังต่อคิวอยู่ยังไม่ถึงคิวเราไม่แต่ถ้าเรามองในมุมนางเราก็เข้าใจนางได้ว่าทำไมนางถึงรู้สึกแบบนั้นมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะแบ็กกราวด์มันแรงพอที่จะทำให้จะให้รู้สึกได้ว่าที่ตัวละคจะทำให้นางรตัวเนี้ยได้ออกละจากพระเจ้าเสื่อมออกมาศรัทธาถูกเอออะไรอย่างถูนี้ถูกกละทิ้งอือืมมถูกไหมไรมันสิ่งที่เจกจะบเลิศอ่ะอกต่อก็คือประเด็นเนี่ยพอดีต้องบอกว่าเพิ่งจะเข้าโบสถ์เมื่อตอนเย็นตอนทุ่มนี้แล้วบทอืเทศมก็คือเรื่องนี้ถามว่าเวลาเราอยู่ในความยากลำบากแล้วเสร็จแล้วทำไมเราขอไม่ค่อยจะได้อืทำไมมถึงปล่อยให้เราต้องไปลำบากอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่เขาพ่อเทศมาก็จะบอกว่าพระเจ้ารู้ทุกเรื่องแต่พระเจ้าให้เราเป็นคนเลือกในการตัดสินใจอืมอืมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเราไม่ใช่การตัดสินใจของพระเจ้าอ๋อคือพระเจ้าไม่ได้ลิขิตให้เรานะ
แต่เราอะคือต้องเลือกพระเจ้าด้วยตัวเอเห็นงแล้วก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งปวงเรื่องทั้งหมดอันนี้เป็นบทของความเชื่ออืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากตัวเองทั้งสิ้นอืมมันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าเสกมาแต่เวลาเราขอเราก็หวังว่าพระเจ้าจะประทานให้อืแต่มสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะประทานมามันก็คือสิ่งที่เราต้องลงมืออืมแต่ถ้าเป็นของทางพุทธเราก็จะแบบมันก็เป็นกรรมอะเนาะเราก็จะพูดไปว่ามันเป็นกรรมเก่ามาเป็นแบบนี้นะแล้วบุญกับกรรมมันหักล้างกันไม่ได้อันนี้ก็ชดใช้กรรมไปแล้วเดี๋ยวบุญมาเมื่อไหร่มันก็จะดีขึ้นอะไรแบบนี้อืมไม่หรอกลุงคิดว่าอันนี้ลุงมองในมุมลุงนะลุงคิดว่านางอ่ะโดนเขาเรียกอะไรนะโดนสั่งโดนสอนมาว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราไงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคือเด็กอะเด็กอะมันก็คิดแค่ช่วงจังหวะนั้นแหละจังหวะที่มันอยากได้ว่าทำไมต้องให้พ่อแม่กูตีกันขอช่วยให้เขาไม่ตีเลิกตีกันได้ไหมไม่ทำร้ายร่างในมุมเด็กอะเนาะมันคือมันเห็นมาตั้งแต่เด็กอะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เข้าใจจะบอกว่าในความคิดของมันภาพของบาสอันนั้นน่ะอืมันคือครอบมครัวที่เคร่ง อือืเราต้องเข้าใจมก่อนว่าถ้าเราดูแบ็กกราววันนี้เลยนะเพิ่งรู้เลยว่าเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นอืมความยากของพระศาสนาจักรเลยนะในการที่จะพาคนเหล่านี้กลับเข้าสู่พระศาสนาจักรอือืม เพราะมันคือความยากว่าในเมื่อตัวเองเป็นบ้านคาทอลิกที่เข้มแล้วทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้นึกออกไหมทำไมอยู่ดีๆพ่อจะต้องมาตีแม่หรือแม่จะต้องไปตีพ่อหรือจะต้องอืแบบมอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งซึ่งพอเสร็จแล้วอะเวลาการสูญเสียความเชื่ออืมกว่าจะดึงกลับเข้ามาเชื่อมันไม่ใช่เรื่องง่าย ใช่ใช่แล้วมันต้องพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์เห็นนึกออกไหมหรือมันจะต้องเจออือะไรบางมอย่างซึ่งมันไม่ได้เจอได้ทุกคนไงอืมเออแล้วอย่างที่บอกแหละนางเห็นมาตั้งแต่เด็กเห็นมาตลอถูดเห็นกมาบ่อยเห็นเหตุการณ์ในแบบนี้ไดอะล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็พูดเห็นปะล่ะว่าแบบว่าก็หวังว่ามันก็คงเดี๋ยวก็จะดีดีก็เดี๋ยวก็สวดเดี๋ยวจะดีภาวนาไปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือนางแต่สิ่งนางก็ทำสิ่งที่นางทำได้แล้วว่าอ้อนวอนต่อพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยถูกอืมซึ่งคือเข้าใจอันเนี้ยเลยว่าทำให้นางหยุดเขาเรียกอะไรเสื่อมศรัทธาอะไรเงี้ยคือเข้าใจ คือถอยหลังเพราะว่าไม่กูไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าพระเจ้าไม่ช่วยเออกูพระเจ้าไม่เคยช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่านางบอกว่านางภาวนามา18 ปีสมมติเท่าอายุนาง17-18 ปีอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เข้าใจนางแหละถูกอืมมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่นางอาจจะคิดว่าเพราะฉันชอบผู้ชายหรือเปล่าฉันไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าพระเจ้าเลยไม่มาช่วยฉันคืออะไรแบบคือนี้ไหมมันคือการตัดสินที่ได้หมดไงมันไม่มีอะไรผิดเลยเพราะว่าหนึ่งโจทย์หลักมันแค่ว่านางไม่ได้รับในสิ่งที่นางขอ อืมอืน่าจะแค่มนั้นคือนางพยาถูกไหมยามภาวนาอ้อนวอนภาวนาแล้วเอแต่นางไม่เคยได้เลแล้วก็ยเลยไปเชื่อมโยงเอาอ่เอาออะไรอย่างนี้ถูกไหมเพราะว่าการภาวนาเป็นเรื่องปกติของคาทอลิกอืมอืมสวดไอ้ก่อนนอนอันนี้มันมีอยู่แล้วถูกไหมสวดเช้าสวดก่อนนอนแล้วมีเวลาว่างจะนั่นคือสายประคำก็จะสวดไปก็อะไรก็ว่าไปใครแล้วแต่อันเนี้ยคือรูทีนที่มันจะเป็นเพราะฉะนั้นมันคืออยู่บนคำภาวนาอืแล้วมเราก็หวังว่าคำภาวนานั้นจะเป็นผล แค่อืนั้นแหละมสังเกตแต่ว่าเนื่องจากเรายังเห็นกรณีบาสเราก็เห็นค่อนข้างชัดว่าก็มันไม่เห็นผลนะอืมจะให้ทำไงวะอืมเป็นเราในฐานะถ้าเราเป็นบาสจริงเราก็เสื่อมศรัทธาจริงจริงแล้วตราบใดก็ตามที่มันไม่มีใครเข้ามาช่วยจูนแล้วก็ช่วยประคองไประหว่างทางมันเท่ากับตัวคนเดียวนะอืมอ่าไม่แต่มีคนสำหรับแทนพากลับแต่สำหรับแทนรักเห็นไหมจะแกว่งขนาดไหนถ้าดูดีๆมีคนคอยสวิงซ้ายสวิงขวาตลอดทางเห็นปะล่ะอืมเอืมจริงออจริงๆแล้วมันต่างอีพีกันมันเนี้ยต่างกันจริงเออเออคือส่วนตัวตอนดูอ่ะรู้สึกและเข้าใจว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นอีพีที่เขาเรียกอะไรอ่ะจะถือได้ว่าเป็นวิกฤตศรัทธาของแทนรักเลยก็ว่าได้ส่วนตัวคิดนะเพราะว่าอ่ะ มันจะต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีการคิดที่เขาจะมีอยู่คำหนึ่งว่ากูอยู่ใกล้มึงแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะมันเหมือนกับแบบว่าต้องเขาควบเรียกว่าไอ้นี่เดี๋ยวเจ๊มันคือบททดสอบเอออย่าเรียกว่าวิมันไม่ใช่วิกฤตศรัทธากฤตศรัทธาไงถ้าวิกฤตศรัทธามันคือบททมันน่าจะไปอยู่ดสอบฝั่งบาสมากกว่าไงวิกฤตศรัทธาอะไรเงี้ยมันคือบททดแต่เนี้ย สอบของความเชื่อใจในพระเจ้าเอออ่าใช่
เป็นเขาเรียกนะบททดสอบบททดสอบบททดสอบปะทะไม่ต้องกับหวนค่ะ ธรรมชาติของ มนุษย์ ใช่ ของมนุษย์ ของมนุษย์ แต่ว่าเขายังโชคดีที่มีพี่ภาคไงเขายังที่ภาระบายคขายเหรอได้ พูดให้พี่ภาคฟังได้ แล้วพี่ภาคก็พยายามแบบคือวันเนี้ยตะล่อมเรากลับเห็นนะตอนแรกเอาจริงๆนะเจกเดาทางไว้นะคือใจอะมันรูดไปเกิน50-60%แล้วอืมอืมแต่ลึกคำตอบอะมันแอบเห็นอยู่ตอนที่ตอบที่ภาคซึ่งเราไม่รู้ว่าตอบด้วยจากลึกของใจหรือตอบเพื่อจะเอาใจใครสุดท้ายผมก็ต้องเลือกพระเจ้าไหมอืมส่วนตัวลุงอ่ะลุงคิดว่านางตอบมาจากใจนางนั่นแหละเพราะว่าอย่างที่บอกแหละสิ่งที่นางจุดมุ่งหมายของนางคือนางอยากจะไปเจอพ่อแม่บนสวรรค์ถูใช่ไหมกล่ะถูกคืออันเนี้ยคือนางยังไม่เปลี่ยนหรอกนางยังไม่แต่มันมีทางเปลี่ยนในจุดแต่มันมีความเขวแล้วไงใช่คือคือมันมีคือมันเจอความมันความสุขอีกแบบหนึ่งไงมันมีความเขวจริงแต่หมายถึงว่าคำตอบที่นางตอบพี่ภาคอะลุงว่านางอืม ตอบออกมาจากใจจริงแหละว่ายังไงนางก็จะเลือกพระเจ้าอยู่ดี ใช่ไหมเพราะมีความรู้สึกว่าพอคุยกับพี่ภาคแล้วเหมือนนางแบบเพเขาเรียกอะไรนะราะเพราะว่านางโกนางชัดอะถ้าตัวแทปิ๊งนหลักคือโกปิ๊งแวนางชัดบขึ้นมาคือเออนางจะเหมือนพอดีมีนางแบบอยากจะรับใช้พระเจ้านางอยากจะไปเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยพอดีมีโรลโมเดลดีไงพี่โจไงอ๋อใครนะพี่โจอ๋อพี่โจแขกรับเชิญคนพิเศษของเราคือคือเอาจริงๆนะเพราะสังเกตได้นะคำพูดในประโยชน์ที่พี่โจมาพูดหลายๆอันน่ะนั่นคือความเป็นจริงที่ต้องเจอนะคือมันคือความเงียบมันอืคือความแบบมมันคือความอ้างว้างมันคือความเหงาเพราะมันเป็นสิ่งที่ยากมากแล้วเขาย้ำเสมอว่าเห็นไหมล่ะว่าสิ่งที่พี่พาดพูดอ่ะหนทางยังอีกไกลแล้วยังไม่รู้จะเป็นยังไง อืมมันมีโอกาสเลี้ยวได้ตลอดเวลาอย่างที่เจคพูดในถูอีพีกหนึ่งเพราะมันใช่มันเป็นธรรมชาติที่มันมีสิ่งเร้าสิ่งรบกถูวนตลอดกเวลาที่ผ่านไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนมันมีถูมันมีกอยู่ตลอดเลยอ่ะมันไม่มีทางแล้วที่เราจะเลี่ยงมันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังพูดย้อนกลับไปเหมือนเดิมคือถ้าสมัยก่อนกระแสเรียกจะแรงมากกว่าสมัยปัจจุบันอืมกระแสเรียกก็คือการที่จะดึงให้คนทั่วไปไปเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชอ่าถ้าจะเป็นเรียกกระแสเรียกถ้าฝรั่งจะเรียกเดอะคอลอืมอืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนโซเชียลไม่อืมมีอะไรต่ออะไรดิสแท็กมันน้อย อืมอืมเห็นไหมคือถ้าเราดูดีๆเนี่ยในซีรีส์อ่ะมันไม่มีอะไรดิสแทรกเลยนะอืมถ้าไม่งั้นป่านนี้โทรศัพท์อะไรโอ้โหมันวืบไปไกลๆแล้วอันนี้มันอยู่บนอ่าเส้นอยู่เลยขนาดนี้แต่โดนดิสแทรกด้วยตัวเป็นอืมๆยังแกว่งแล้วณปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันถูกอยู่บนเส้นของโลกโดยที่โลกเขาเรียกอะไรเนี่ยโลกของนอกศาสนากับโลกของศาสนามันอืมแยกกันไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นคนอ่จะเข้ามาาอยู่ในเส้นของศาสนามันยากขึ้นไปเรื่อยอืๆถ้ามกระแสเรียกไม่แรงพอหลุดหมดเข้าใจได้อืมมันคือแล้วมันยิ่งเป็นความรักด้วยอ่ะยิ่งยากอีกเออมันอืยิ่งยามกอย่างที่เราแล้วมันเหมือนเคยพูดกันในอีพีก่อนๆน่ะมันคือธรรมชาติของมนุษย์น่ะที่จะมีใช่ความรักอ่ะใช่มันไม่มันไม่มันเป็นธรรมชาสามารถติบวชหนีรักได้ถูถูกมันไม่ได้บวชชีบหนีรักวชชีเพราะหนีรัก มันไม่ใช่แบบนั้นไงมันมันก็เลยมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้อ่ะเอาถูกง่ายๆถูกอืมมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันใช่ ก็เลยแบบยาใช่กมันเลยยิ่งยากที่พี่โจถึงบอกนั่นแหละว่ามันยิ่งยากเพราะฉะนั้นพอเนี่ยมันก็เลยเชื่อมโยงไปฉากหนึ่งที่ชอบว่าอะไรซีนนะที่บาสถือถังน้ำแล้วเดินเข้าไปจำได้ไหมเอาไปอืมเก็บอะเหรอที่มันจะอืมที่มันจะมีห้องเอออ่เออาน่าเออเออจะเป็นห้องที่เก็บชุดของพระสก็คืองฆ์ปะ ห้องแขวนเสื้อนั่นแหละห้องแขวนเสื้อพระสงฆ์ห้องแขวนเสื้อแล้วห้องเนี้ยถ้าสังเกตมันจะแบบสว่างอะเนาะแสอืมงมีแสงเข้ามาจากหน้าต่างเป็นเหมือนแบบอาทิตย์สว่างแล้วอีกห้องหนึ่งมืดห้องเก็บของแล้วเขาเลือกใช้ซีนแบบว่าให้บาสอะอืมเดินผ่านอืมแล้วเดินผ่านโดยที่แบบเหมือนไม่ได้แวะอะไรเลยเหมือนแบบไม่ได้สนใจมีอะไรเชื่อพระสงฆ์อยู่ก็เหมือนกับเป็นห้องพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็เคยผ่านมานะแต่ไปสู่ห้องดำมืดเนี้ย อืมก็คือเหมือน
ฉันออกจากพระเจ้ามาละแล้วพอกลับเข้ามาแต่มาเจอแทนรักที่ยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วแทนรักก็คือยืนอยู่ตรงแถวเสื้อตรงนั้นเลยอ่ะมันถึงแบบโอ้เขาอะอยู่ฝั่งพระเจ้าเต็มตัวเลยแล้วกำลังจะโดนดิสแทรกอีกแล้วด้วยบาสที่เดินเข้ามาแล้วตัวเองก็ถอยหลังจนสุดแล้วนะติดกำแพงเลยอ่ะแล้วบาสก็พยายามจะแบบจะหอมจะจูบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพยายามเพราะว่าเพิ่งคุยกับพี่ภาคมาเพิ่งปิ๊งแว็บมาได้แบบกลับมาได้นิดนึงแล้วปิ๊งแว็บอย่างนี้ก็เลยสงบจิตสงบใจพักออกได้ อืมแต่สุดท้ายอ่ะดันพอเป็นซีนน้ำตกอ่ะจากสร้อยเขาเรียกอะไรอ่ะสร้อยไม้ประคกางเขนไม่ขอที่แขวงแม่นอำสายประยู่อ่ะ คำสายประคปล่อยไปเห็นไหมคำของแม่พอนั่นเสร็จปุ๊บเขาจับแล้วเขาปิ้งแว็บได้อีกทีนึงนะแต่สุดท้ายเขาถอดออกอ่ะแล้วหลังจากนั้นไปเล่นน้ำแล้วก็สุดจบที่การจูบใต้น้ำตกอันนี้มองในมุมทั่วไปเลยนะถ้าเป็นลุงก็ถอดนะเพราะว่าสร้อยมันยาวมากถ้าเล่นน้ำอยู่มันอาจจะปลิวลอยไปได้ ำขาดค่ะ เพราะอันนี้ว่ามันไม่ได้ถูกต้องหรอแบบว่าพอดีคอแล้วมันไม่หคือลุดออกจากคือหัวได้คืออะไรอย่างงี้สายประคำมันมีไว้สวดแต่เพียงแต่โอเคมันอาจจะเป็นซิมโบลิกแต่ว่าขออนุญาตวางพระเจ้าไว้ก่อนขอใช้อ่ชีวิตทางโลกาสักแป๊บคือถ้าเราเอาตามซิมโบลิกนะอือ่ามอ่าถูกไหมเพอ่าแต่ราะว่าเพราะถ้าเป็นว่าหนึ่งคืออย่างฉันเวลาสร้อยอะถ้าสังเกตคือแทนรักใส่ไว้ตลอดเวลาเห็นปะเอล่ะอไม่ใช่ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดในยกเว้นสำหรับว่านางจะมาเกตมองสวดอะไรให้แม่ใช่ไหมนางถึงเอาไปฝากไว้ที่นั่นก็จะถอดมาพระลูจะกพระแม่มาเออรีใช่ไหมเออก็จะสวดไปแต่ถ้าเกิดในมุมอย่างเงี้ยเราก็มองว่าถ้าตามซิมโบลิกที่มองเห็นก็คือฝากพระเจ้าขอวางแป๊บใช้ชีวิตหน่อยอือ่ามแต่ถ้าสมมติไม่ใช่สมมติหรอกถ้าเป็นตัวฉันเองอ่ะอืมฉันเป็นคนที่แขวนพระอยู่แล้วอืแล้วแขมวนตลอดอืม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรฉันจะไม่ถอดแม้ว่าจะลงไปเล่นน้ำหรืออะไรจะไม่ถอดสักวิลุงจะถนาทีเดียว อดก็ต่อเมื่อว่าอย่างที่บอกอะถ้าสร้อยนะมันสามารถหลุดออกจากหัวลุงได้ลุงจะถอเอดเวลาลงไปอเล่นน้ำเล่นทะเลไม่ได้เล่นอะไรก็แล้วถอดแต่ลุงจะถอดถอดค่ะถอดไม่ได้เพราะไม่อืงั้นมันทรัพย์สินหายไปหายแล้วหาไม่เจอนะคะ เออ ไม่เคยถอดเลยแต่ถ้าเกิแม้ว่าดว่าเฮ้ยจะเป็นสร้อยมันเป็นที่ยาวกว่าสร้อยนี้ก็ที่มันไม่ไม่ถอดสามารถถอดออกทางเออหัวได้ต้องอ่ะต้องแบบว่าอันนั้นน่ะติดคอลุงจะใส่หน่อยเล่นน้ำได้ใส่ได้เออแต่ก็อืมกลัวขาดไม่เอาจริงบางทีใช่ เล่นแล้วเพลินอ่ะ ใช่ไม่ถอดเลยจ้าสมัยก่อนก็ไม่ถอดจ้าก็สร้อยลุงถึงแม้อะลุงว่าตอนใส่ไม่เคยถอดไงจุกนึกออกป่ะแล้วสมัยก่อนสร้อยมันจะบิ่นไปเรื่อยๆเนาะมันเวลามันสีมันจะบิ่นไปเรื่อยๆแต่ลุงโชคดีไหมล่ะสร้อยลุงอ่ะมันมาขาดในห้องน้ำอยู่ๆมันก็ร่เอาเหรอวงแตกลงไปเลยเพราะมันเคาะมันขาดเพราะมันข้อบางขาดอะมันนาเออนอ่ะอ่าคือเนี่ยถ้าเราไปใส่เล่นน้ำแล้วมันหายไปอย่างนี้เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำต่อให้มันถูไม่ได้กไม่ได้ถอดอะไรอย่างเงี้ยเอาเหรอบางทีมันถอดด้วยเหตุผลอื่นนะเหตุผลกลัวอืมันจะหามยแต่สร้อยอันเนี้ยถอดใส่มาตั้งแต่เด็กแต่ก่อนอะคล้องหัวออกได้เลยก็ไม่ถอดแต่ถึงตอนนี้ออกไม่ได้ก็ไม่แล้วเพราะได้แล้วติดคอก็ก็ยังอยู่ ออกไม่ได้แล้วเพราะมันคอมขยายมันใช่ไหมโตติขึ้นดแล้วติดโตขึ้นใช่ไหมโตขึ้นโตขึ้นอ่า ใช่ใช่ เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดลุง แล้ววันนี้เล่นก่อนซีนที่ลุงชอบเหรอลุงชอบซีมานนี่ถ้าให้ลุงเลือกลุงชอบซีนที่นางนั่งคุยกันตรงไอ้เนี่ยตรงเตียงอ่ะ อืมอ๋อเนี่ยเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ มันทุเรศเกินจูไม่ลุงชอบตรงที่แบบว่านางนะซีนที่นางใช้น้ำเสียงที่นางขอว่าขอไปนอนข้างๆได้ไหมค่าได้ไหม อ่ะแล้วดูความสวยของหลานเราสินั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็อย่างนี้แบบ แต่ลุงอันนั้นลุงชอบตรงที่นางก็ไม่ได้ตอบนะว่านางจะให้ลงอืมานอนอยู่ด้วมยกันลุงชอบตรงที่นางปล่อยให้มันแบบความเงียบคือคำตอบอ่ะอืมตอนแรกอ่ะเข้าใจว่านางอ่อยใครหมายถึงคนไหนบาสอ่ะอ่าบาสอ่ะพยายามจะแบบไม่จะคือขอไปนอนด้วยจะอ่อยจะแบบอะไรอย่างบาสเงี้ยมันอ้อยทุกครั้งที่มันมีโอกาสอยู่แล้วถูอืกนึกออกไหมมก็เห็นดอกไม้เรื่องดอกไม้ไหมล่ะเดินไปเบียดเขาแต่เอาดอกไม้เสียบกระเป๋ากางเกงทุกครั้งที่ไม่เอาที่ได้ถูกเบียด ฉันบอกเลยอันนะเนี้ยอ้อยทำได้เนียนอันขนาดเนี้ยเนี้ยอ้อยลิชจี้แล้วนะเนียนขบาสนาดต้องดูเนี้ยฉันเรียกว่าในกระลิชชี่นะเป๋ามีอะไรหายไหม เออ ไม่ใช่ไม่บาสไม่ใช่บาสแทนรักแทนรับแทนรักแทแทนรับนรักฉันดูมีความเนียนกริบมากได้มาสองทีเสียบสองทีเลยนะแปลว่าเนี่ยคือยังไงลุงก็ยังชอบการใช้น้ำเสียงของสองคนเนี้ยคืออืมอืมโทนเสียงเวลาเขาใช้กันมันแบบว่าคนละโทนเสียง
กับเสียงสิบตอนที่เขาอยู่กับเสีคนอื่นยง16เวลาเขาอยู่ด้วยกันเองแล้วแบบโอ้ใช้น้ำเสียงขนาดเนี้ยคือต่อถ้าเราเป็นแทนรักนะโอ้ตายหาแล้วกูไปไหนรอดนึกออกไหมจริงเอไม่แต่อว่าถ้าซีนที่ลุงบอกนะพอดูจบ EP เนี้ยอืมเฮ้ยเข้าใจได้ว่าซีนบนซีนที่เตียงนั้นน่ะนางคงเหงาจริงแหละใช่อืมแต่เพราะว่าตอนแรกคิดว่าแค่ตอนอ่อยตอนแรกเราไม่รู้ไงว่าครอบครัวนางคือตอนเนี้ยคือนางเท่ากับนางไม่เหลือใช่ใครเลยนะต่อให้แม่อศูยู่ในนย์มีชีวิตอยู่ก็เถอะแต่แม่อยู่ในคุกเท่ากับนางก็ตัวคนเดีเนาะยวเหมือนกันเหมือนคือมันเหมือนแทต่างกับบานรักอ่ะสแค่ต่างกับแทนรักแค่นิดเดียวที่แม่นางยังไม่ตุยแค่นั้นอืมคนหนึ่งสูญเสียแบบตุยไปทั้งหมดอีกคส่วนคนหนหนึ่งนึ่งสูญเสียไปหมดอือีกคนหนึ่งคือมสูญเสียแบบจริงจริงไม่ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบสองคนสูญเสียเหมือนกันทั้งคู่ถูใช่กเออเพราะว่าคนหนึ่งคือสูญเสียแบบไม่มีโอกาสได้เจออีกคนหนึ่งเหลือหนึ่งคนที่มีโอกาสได้เจอลูกทำอะไรไปแป๊บแป๊บแป๊อะไรบแป๊บ ลุงฉันอุตส่าห์ไม่หยุดพูดเพื่อจะให้ลุงรีบจัดการเอาไปจนได้ไปมันไม่รู้เป็นอะไรเหมือนไปเอมันอไม่เข้ามันชาร์จไม่เข้า ทำไมลุงจะดิสแท็กคนดูเหรอเออให้ออกนอกต้องการอะไรลู่เหรอบอกมาเหมือนมีอันนี้วิญญาณไงของเราถ้าเป็นพุทธก็วิญญาณเนี่ยวิญญาณตามติดแวบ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 อยู่ข้างหลังพอพูดถึงไอซีนนี้ก็ชอบนะดอกไม้ที่ลุงบอกอืมเออสวยเฮ้ยนะแล้วก็น่ารักดีแล้วมันก็แบบน่ารักจริงปาร์ตนางโรแมนติกนะใช่คือเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำให้เราเห็นว่าจริงๆบาสมันไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ไงมันอืไม่ใช่นิยามมของคำว่าเจ้าชู้ประตูดินนึกออกปะเออใช่คือเพราะมันมุ่งอยู่คนเดียวมันไม่ได้ไปคืออ่อยคนนู้นไปมันต้องเล่นใช้เขาไปโปรยคำว่าเสน่ห์คลั่งกับคนความรักอื่นต้องการเของตัวออเองใช่แล้วอยากให้คนที่ไปตามจีบนั้นเห็นเห็นดีเห็นเห็นงามด้วยเออคือนางเล็เอองคนนี้ก็คือนางก็มุ่งคนนี้เลยนางไม่ได้ไปนางไม่ได้ไปรักเผื่อเลือกไม่อืได้มไปโปรยเสน่ห์ใส่คนนี้เผื่อว่าพลาดจากคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนางไม่ใช่ใชเป็นคนแบบนั้น่เนี่ยเราแทนรักได้ทุกวันอย่างเงี้ยจะไปไหนรอดถูกดอกไม้ได้ทุกวันต่อให้แล้วเป็นดมาแบบอกหญ้าก็เถอะเนาะอันนั้นคือดอกหญ้าอืมใช่ไหมนะหรือว่าดอกคาเมเลีย คล้ายๆ แต่ยิปโซไม่คาเมเลียเลยอ่ะไม่น่าจะมี หรื น่าอจะเป็นดอกหญ้าเนาะคาโมไมล์ไม่ใช่ หยุดค่ะแรงกว่า กระหมกไม้ไม่เก๊กฮวยค่ะไม่เอาไปแต่พอเป็นชงชาดอกเหรออย่างเงี้ยภาพอะภาพที่นึกถึงเลยมันคือภาพของทุ่งหญ้ากว้างๆที่มันมีแต่ดอกอันเนี้ยเออเออเยเอออะเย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 แล้วมันอะเยอะอะสามารถหาได้ง่ายๆเนาะอืมแล้วมันดูแบบมีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันอบอุ่นมันมีแต่ความรักมันมีแต่แบบคเอวามสดใสออะไรอย่างเงี้ยแสจริงงแดดอ่อจริงนๆนั้นมาแล้วมันแบบเออคือมันทำให้เห็นว่าบาสมันอยากใช้ชีวิตอยู่กับแทนรักตลอดไปเลยนะความมันคือความความสวยงาพยายามของนามงความพยายามของนางครั้งนี้คือแบบคือนางคือนางเอาใจใส่นางพยายามใช่เติมความรักที่นางมีให้ทุกวัน ตาตรึงมาแล้วเอาไปเราจับเราไม่รู้หรสมุดอกเนาะเอ้ว่าถ้ายเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตสมมุติว่านางได้เป็นแฟนกันได้แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางจะยังคงความเป็นแบบเนี้ยอยู่ไหมแต่คือณตอนเนี้ยเราเห็นว่านางพยายามเติมทุกวันอืเติมไปให้แทมนรักทุกวันเลยโอ้ไม่ยอแทนมเลยถึงขนาดแทนเราต้องเอาลิควิดเปเปอร์ไปทากระบายฉันอยากรู้มากเลยอันนั้นคือทุกครั้งที่นางได้แล้วนางจะไปเติมทีละดอกหรือว่ายังไงวะฉันอยากรู้มากเลยแต่นางทำไงหรือไม่เก่งนะก็อาจจะวาดหรือแค่อาจจะวาดเฉยๆแหละเออแต่คือถ้าแบบว่าเติมทุกวันเติมทุกครั้งที่ได้นี่คือเยอะนะ เยอคือะที่เตียงนอนนั้นไม่พอนะต่อไปนี้เพราะว่านางวาดดอกใหญ่ด้วยประเด็น ใช่ป่ะแล้วกลายเป็นทุ่งเลยป่ะกลายเป็นหลายจริงกลายเป็นดอกทุ่งดอกไม้ที่บัสสร้างให้นางชอบแต่แทนรักเก่งนะยังไงนอนระบายได้เนี่ยเทียนลิฉันทำไม่ได้ควิดได้ลิควิไม่ดเนี่ยฉันเก่งตรงที่ลิควิดมันวิห้อยหัวอย่างไม่นี้แล้วบีบขึ้นไปได้จะบอกว่าใช่วิธีการไงมันแบบคือต้องออกแรงบีบเยอะหน่อยแล้วลิขิตจะออกใช่ไม่คือต้องถ้าเป็นออกแรเจกงถ้าเจกบีบแรงมันไหลมันต้องหัว ออกมาตามจะปีดมือเลยนะ ไม่แต่ถ้าเกิดสมมติถ้าเราดูเนี่ยมันพอที่จะพอทำได้ให้เห็นหลานก็ทำได้เอาเหรอโอเคเพราะว่าถ้าเราแหนแล้วบีบแรงๆแล้วกดหัวไว้มันจะไหลมาตามมือเราเลย ใช่เพราะตอนเรีไหลยนอ่ะมาถึงข้อแต่มันออศอกเลยกไม่เยอเขย่าไปเถอะเขะย่าเราต้องถูกเราต้องนั่เอนเราต้องอ
แนวตั้งลงอย่างงี้ไงโอ้มันถ้าแนคือวนอนเนี่ยมันถ้าคว่ำหัวลงยาอ่ะเรากอะยังพอเข้าใจไงแต่อันนี้มันเอแนเอวออย่างเงี้ยแต่เขาเข้าใจทำนะเออเลิศเอาโอเคลิควิดเปมันน่ารักดีเปอร์มาชอบการที่เอาลิควิดมาได้นี่แหละสมัยนี้มันยังมีใช้ไหมวะลิควิดแบบมีเนี้ยมีมีเหรอมีลุงแต่น้อยแล้วมีคือเดี๋ยวนี้มันใช้เทปรูดเอาไงใช้เป็นเทมันเป็นแบบปใช่ไหมแห้งไงมันเอสะดวกแต่อก่อนนั่นเราต้องมานั่งเป่ารอแห้งแล้วมานั่งแล้วเขียนเขย่าก๊อกก๊ไม่อกก๊อกก๊อกใช่ละก๊อกก๊อกก๊อกแล้วแล้วพอประเด็นคือยังไม่ทันแห้งเขียนลงไปเสร็จเละอีกกูต้องลงไปยีลงไปใหม่ลบใหม่อีกเละอืม เละเละทั้งแผ่นพอเละปุ๊บเออนั่นแหละอารมณ์นั้นแหละยังไม่แห้งเราต้องเขียนแล้วไงเออบางทีอ่ะก็งงนะอีกอันหนึ่งที่ชอบคือคือโมเดิร์นด็อกอ๋อโอ้ยอันนี้คือชอบคนเขียนบทด้วยชอสุดบการคนเขียนบทที่เอาเออที่แปลงเนื้อเพลงของ Modern Dog เอาคำว่าอะไรนะอะไรวะสวรรค์ไม่มีเธอจากไปอะไรนะอะไรเออนะนั่นแหละสักนั่อย่างอ่ะนแหละนั่นแหละอันนั้นอ่ะตรงนั้นแหละชอบมากเลยอ่ะคือเก่งมากเลยอ่ะคือเราไม่รู้เนาะว่าเขาคิดว่าเอาเพลงเนี้ยมาใส่ก่อนแล้วค่อยไปเขียนประโยคอันเนี้ยทับเข้าไปหรือว่าเขาคิดมาตั้งแต่แรกว่าเอ้ยมาแบบนี้แล้วก็เติมประโยคเพลงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าอันไหนมาก่อนแต่พอมันถ้าไปมาฟังมาละใส่แล้วมันว่าเธอจากไปอืเติมมคำว่าเธอจากไปเข้าไปใช่ไหมคือเก่งอ่ะคือคิดได้ยังไงเก่งมากอ่ะ เธอจากไปก่อนท้องฟ้าจะสดใสโหกลายเป็นเพลงเศร้าเลยอ่ะ คือจริงๆมันคือเพลงที่แบบว่าอวยยศแฟนมากเลยนะอืมอืมเพลงเนี้ยมาแบบหวานฉ่ำสถูองคนกมาแล้วเปิดเพลงฟังในใจมาได้ยังไม่เคยมีผู้ใดนึกออกปะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะว่าลึกที่สุดของหัวใจแทนรักเลยนะคือพ่อแม่เลยอืมใจก็ยังไม่พอแม่อยู่เออยังใช่เป็นพ่อแม่เลยในส่วนลึกที่สุดเพราะว่าในเพลงที่หวานที่สุดยังอืมสามารถเอาพ่อกับแม่เข้ามาอกลับเข้ามาอยู่ในนั้นเนอะยู่ในเพลงเออคือเนี่ยแหละมันถึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ลุงบอกว่าแทนรักมันถึงตอบพี่ภาคไปแบบนั้นว่ายังไงมันก็เลือกพระเจ้าเพราะอืว่าเนี่ยมสิ่งที่ลึกที่สุดในใจนางก็คือพ่อกับแม่อืมอืมแบบดีอ่ะซีนนั้นดีชดีอบดีดีเพลดีงก่อดีนอ่ะแล้วแบบมาก็ นอนฟังซาวเบาด้วยการไปปราบเหยากันมาก่อนอะไรเงี้ย แวะไปดูพี่โจปราบเหยาพี่พี่โจก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อนหน้าที่จะมาเออก่อนหน้าที่จะมาแนวอ่ะก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อนยังดีที่ไม่มีเวอร์ชันที่แบบนอนแล้วเอาคนละข้างอ่ะ อ๋อเออแต่พี่ต้องยืนใช่ไหมเป็นเออเป็นนอนอะไรเงี้ยไม่ละชอบทั้งภาพชอบแสงคือชอบสีจริงเรื่องนี้คือเขาทำสีสีดีทำแสงดีเนาะแสงดีทุกซีนเลยใช่อ่ะเอาจริงๆนะแสงที่ชอบที่สุดเลยคือตอนเล่นน้ำตกอ่ะถูแสงกแม่งพอดีเป๊ะขนาดนั้นเลยอ่ะเขาน่าจะคือเราไม่รู้นั่นมาแล้วเอาจริงๆจัดมาแล้วเราไม่รู้เนาะว่าเขามีเซตแสงเพิ่มไหมเนาะหมายถึงแต่ว่าเอาไฟมันคือมีอืมความรู้สึกมันแสงอาจเพิ่มไหม มันคือแสอาจจะมีงแดดแต่มันสเรารู้วยชิบสึกถึงความหายแสงแดดอ่ะมันมีไม่ใช่การเอามืเป็นความอขึ้นมารู้สึกแสง2 คนเออมาจับกันแบบนี้อีห่าลุงแล้วก็มีเมื่อกี้ลุงทำมืออย่างนี้มันมีแสงไฟขึ้นมาด้วยนะลุง นี่ไง เออเอาละ แล้วคือแสงที่มันฉายลงมาตรงพอดีมือของพวกนางมัน2 คนอ่ะเราเชื่อว่าพี่ออฟคงทำการบ้านแบบสูงสุดว่าโอเคไทม์ไลน์ทำประมาณนี้ซีนนี้ถ้าเกิดแดดมันลงตรงนี้มันต้องอยู่อย่างนี้พอดีทุกอย่างมาถึงได้เพอร์เฟมันกต์แบบเนี้ยสวยมากแบบนี้เราก็ต้องเก็บไปถามเขาละปะล่ะเดี๋ยวอุ้ยอย่าพึ่งคุยให้จบก่อนอ๋อเหรอแล้วจะได้รู้ว่าเราต้องถามอะไรไหมอีกเพิ่มโอ้ยอีกไหมไง โอ้ยทุกคนลองโอ้ยอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าอาจจะมีอะไรพิเศษรอดูแล้วกัน โอ้ยบอกซะขนาดนี้ก็บอกเข้าไปเฮ้อะโอ้โหมีใครเขาไม่รู้มั่งเปิดซะขนาดนี้อีกซีนหนึ่งในซีนที่อยู่หลังม่านน้ำตกอ่ะลุงก็ชอบอืมสวยมันชอบซีนสวยมันสวยจังเลยอ่ะอืมซีนมันคำถาสวยมนะอืม เอากล้องยัดเข้าไปยังไงวะ ก็คือกล้องเก่งคือในเนาะก็คือคือในหลืบหินตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ใหญ่เลยนะไม่เจก็คือเจมินายเอาโกโปรไปวางไว้ตรงนั้น อ๋อแล้วเสร็จแล้วก็เล่นกันเอง เลยแล้วก็เล่นกันอยู่2 คนกับโฟสอ่าตรงนั้นเลิอืม ศนะไม่เพราะเราแอ แต่บสรู้วยอ่ะมันสึกได้ว่าสวยอ่ะซอกหินนั้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นสำหรับเอในสายตาเราอที่มองผ่านอืเข้าไปมมันอืมอาจจะใหญ่พอที่จะตั้งกล้องแหละแต่กล้องอาจในมุมที่จะตั้งได้แต่น่าจะแต่แบบในมุมเราที่ถ่าย close up เข้ามาที่เอียงหน้าสองคนแล้วน้ำตกเป็นแบ็กกราวด์อ่ะอีอืมฮ่าสวยชิบหายเลย แล้วก็จูบบนหลังน้ำตกอ่ะเออมันคือม่านโท
ทุกอย่างโลกนี้มีเพียงเราสม่าองนประเพณีแล้วบางอะไรนะเมื่อก่อหยุดนซีค่ะนั่นหนัรีส์อะไรนะงจีนค่ะที่เป็นซีรีส์หยุดค่ะ จีนนะ นั่นแหละค่ะม่านประเพณีหยุดค่ะ ซีรีส์จีนนะที่ช่องสามมาเมื่อก่อน ม่านประเพณีไงเราลงใช่ไหม เอม่านประเพเออณี เนี่ยแล้วก็จบซีนด้วยจบอีพีด้วยภาพของแอปเปิลที่กัดแล้วมีซาวเบามีมีใช่ปกสร้อยเทปอก็ย่างนี้ลุงถึงบอกไงว่าแอปเปิลเนี่ยแหละสตีฟจ็อบมาเห็น ก็อืม นะ แต่สตีฟจ็อบส์เห็นน่ะ สตีฟจ็อบมาเห็นนี่แหละก็เลยเอาไปตั้งเป็นแบรนด์แอปเปิล สตีฟจ็อบส์เห็นอันนี้แต่ที่ฉันเห็นคือไปสลักชื่อบนต้นไม้ค่ะฉันจะตีมือให้ เอาจริงทำไมเจจุกสมัยก่อนทำมันไม่มีทุกคนไม่มายค่ะไม่ได้ค่ะก็สมัยสก่อนมัยก่อนไม่มีใครทำทุกคนห้ามนี่คะเธอฉันเคยฟังแก๊งเธอเที่ยวไทยมาอยู่ทีหนึ่งอืมเวลาไปเที่ยวเจอคนสลักอย่างเงี้ยอืม อีกหน่อยผ่านไป50 ปีอย่างตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันไปเจอฉันจะนึกว่าเป็นเจ้าเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งมีการแกะสลักอยู่บนต้นไม้บนหินอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นบาสกระแทนรักตีทุกคน นะ สมัยก่อนทุกคนอืมขอได้ขีดได้เขียนได้ขูดไว้ว่ากูอืมามแล้วไอ้วออืมสเฮียอืมลิควิดก็ได้อือืมม แล้วก็ซีนเอาพูดถึงซีนมันสวยแล้วก็มีอีกซีนก็คือเป็นเสื้อของสองคนวางพาดอยู่บนต้นไม้ลุงอืมชอบคอสตูมอ่ะที่ลุงบอกอ่ะว่าเนี่ยมันเอเป็นอถ้ายุคนั้นก็คือเสื้อเนี้ยทายัง ใช่ต้องมีเสื้อแขนยาวผูกเอวนะไม่เป็นดาดาเสื้อที่ดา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 เสื้อดาจะเป็นสีพื้นคอเสื้อจะเป็นอีกอันหนึ่งที่แขเอนตรงนี้ออ่าอ่าอีกอันหนึ่งคือนั่นน่ะแล้วก็โอคือเสื้อโอโอโออย่างเออเงี้ยเหรอเสื้อยุคเอทาทายังอเลยอ่ะเอและที่อประเด็นที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือไม่รู้ว่าตั้งใจไหมเนาะอีเสื้อของบาสที่มันขาดอ่ะขาดรูคือมันทำให้เราเห็นว่าเนี่ยแหละเป็นเด็กที่มันเด็กทุนเด็กทุนน่ะมันไม่แล้วจำเป็นต้องก็บอกว่าเนี้ยบอะมันไม่มีทางได้เนี้ยบไม่มีทางเปลี่ยนเสื้อใหม่ได้ทุกเดือน เราก็จะบอกว่าอ๋อพอปัญหาได้ดีจังหวะเท่านี้จ้ะที่ไปนอนตรงนั้นเมื่อกี้มันเลยเกี่ยวกิ่งไม้มาก็เลยเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวมันไม่คอนแต่ดีมันคือมันทำให้เราเห็นว่าเอ้ยครอบครัวมันไม่ได้สมบูรณ์อ่ะเด็กอืมพวกเนี้ยครอบครัวมันไม่ได้สมบูรณ์เลยจริงๆเพราะว่าเสื้อผ้ามันก็ใส่ตัวเดิมๆซ้ำๆเนาะมันก็ต้องเก่ามันก็ต้องอันเนี้ยส่วนยายแทนรักเรารู้อยู่แล้วว่ากว่าจะได้เสื้อใหม่ก็คือนู่นน่ะพ่อแม่เพื่อนน่ะซื้อมาให้อ่ะใช่ได้เสื้อใหม่มาหซึ่งนึ่งตัว ตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งปมเล็กๆคือคงเดชอืทุกคนว่ามพงเดชแอบคิดอะไรเกินเพื่อนกับแทนรักไหมหรือว่าจเจ๋งไม่ค่อยรู้สึกริงๆแล้วคิดมันเจ๋งอาจจะไม่ค่อยรู้สึกคิดได้แต่ว่าแต่แบบเจ๋งหรือว่าแค่รู้สึกว่าคือนึกออกไหมเวลาคนที่มันมีความตั้งใจเยอะๆอืแล้ววันหนึ่งอยู่ดีมๆมันเปลี่ยนน่ะมันใช่รู้สึกได้หรืออาจจะแค่กับคนที่อยู่ขงอนแค่้างว่ามึงจะไม่มึงจะเปลี่ยนความตั้งใจแล้วเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณถูๆเอนั้นก็ได้อแล้วว่าแบบว่าหรือไม่ก็กำลังคือจะออกเดี๋ยวเนี้ยห่างจากพระเจ้าเออมันไม่เออมีอะไรบอกคือนึกออกไหมมันส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นคนที่สนิทที่สุดก่อนหเอน้าอที่บาสจะมาหรือไม่ก็อาจจะเมื่อก่อนนางอาจจะสัญญากันไว้ก็ได้นะว่านางอาจจะไปรับใช้พระเจ้าด้วยกันอะไรอย่างนี้อะไรหรือเปล่าเราแบบนั้นมันไม่รู้ค่อนข้างชัดนั่นแหละมันคือคนที่อาจจะเป็นในคนที่เวนั้นอาจจะไม่ได้เชิงเวแบบว่ามาชอบเกินเลยคำว่าเพื่อนอะไรไม่น่า อย่างนี้ก็ได้เออ เพียงแต่ว่ามันก็อันเนี้ยเราถึงได้บอกว่าในระหว่างทางของแทนรักอ่ะเลี้ยวอืมแค่ไหนอ่ะมันมีคนคอยอืตบซ้ายตบขวาตบมซ้ายตบขวาตลอดทางเลยอืมแต่พี่ภาคอะฉันแอบคิดน่ะว่าว่านางมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่าทำไมต้องแบบว่ามีภาพนางลอยมาไปหยิบสร้อยมาไปหยิบรูปประคำมาแล้วก็มีนั่งมองรูปตัวเองเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยคือคือทำไมถึงคือต้องมีภาพนี้อยู่เอาจริงเดาว่าๆซีนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องฉายภาพนั้นโอเคซ้อนมาสำหรับเจกมองว่าหนึ่งในภาพของบททดสอบที่พี่ภาคก็เจอเหมือนกันคิดได้คือนึกออกไหมเหมือนกันว่าการที่จะโตขึ้นมามันไม่ต่างอะไรกับแทนรักมันอาจจะมีความรักมีสิ่งที่อยากจะทำแต่ทำไม่ได้อย่างเช่นถ้าดูในภาพอาจจะเป็นนักบอลเก่า มีโอกาสของการไปทางนู้นแต่ตัวเองก็มาทางนี้อะไรอย่างนี้ใช่ก็ได้ใช่เขาใจะแบบนี้เหมือนอาจจะกันเพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะเหมือนแต่ละคนน่ะ destination ปลายทางอะก็คือพระเจ้าถูกไหมคือการบอีกเหวชมือนกัน อ่าการเลือกส่วนเลือกมาของทางพี่ภานี้คเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนหรอกจุกเพราะว่าอย่างที่บอกอะเด็กในนี้มันไม่
ไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนที่จะต้องไปอ่าเป็นคริสอ่าเตียนถูกไหมต้องไปบถูกวชถูกถูกไหมเออคือคือเราของต้องเข้าใจพี่อย่างหนึ่งว่าภาคเนี่ยที่เรียนอยู่ตรงเนี้ยมันคือโรงเรียนมปลายเรามาต้องมปลายบอกอย่างนี้ทั่วไปเออแต่ส่วนหนึ่งคือมันก็จะมีคนที่ตั้งใจจะไปต่อเพื่อจะไปจะไปสายนี้บวชอีกคนหนึ่งก็จะก็คือไปสายเหมือนพี่โจต่อมหาเนาะลัยถ้าเราที่เออเราดูก็คือเหมือนพี่โจจะเลือกไปทางนู้นแล้วก็พี่อ่คนหัวทาองเขาก็จะอาจจะเลือกไปอีกจะไปสายทางหนึ่งมหาลัยอือะไรก็มอะไรว่ากันไปอย่างนี้อะไรเงี้ยอืมแต่พี่ภาคเนี่ยอาจจะมีความชอบฟุตบอลไงอาจจะอยากไปทางนั้นแต่ด้วยความที่ครอบครัวคาเป็นความดหวังคาดหวังเออ๋ออก็ก็เลยต้องเป็นไปได้เพทิ้งคราะว่านางพูดวามฝันถึงว่านางมีกันอยู่2 คนใช่ไหมตอนนี้อืเหลือ2 คนรุ่นคือพี่โจนางอ่ะกับนางเอใช่อป่ะพี่โจด้วยป่ะวะไม่รู้อ่ะนางไม่รู้เรียกพี่โจนางบอกพี่ว่ามีนะก็เลยไม่รู้สองคนนี่ลุงก็เลยแอบคิดว่าอีนางที่เหลือกันอยู่2 คนนี่คืออะไรหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าไม่น่าหรอกก็เพราะว่าคือมันคือความยากไงลุงอย่างที่เจกบอกอือะว่ามเข้ามาสมมุติเข้าได้เป็นหลายสิบอะเวลาพี่ล่อนตะแกรงไปแล้วเหลือไม่เกิน3 หรือ 4เองคือลุงอ่ะดันไปแอบคิดว่าพี่จริงๆอ่ะพี่ภาคเขาก็มีปัญหาเรื่องเขาเรียกไม่ใช่มีปัญหาดีมีอุปสรรคด้วยความรักใช่ด้วยอีกคนหนึ่งหรือเปล่าเขาอาจจะอาจจะมีมองก็ได้แทนรักออกไงว่าแทนรักอะกำลังไขว้เขวเพราะเรื่องความรักเหมือนตัวเองอุ้ยแขกรับเชิญจะเป็นแมวเหรอก็ไม่รู้วายไงเจ๊ก็เลยแอบคิดไปแบบทางนั้นไงลุงถึงพูดไงว่าเอ้ยผมไม่แน่แล้วถึงพี่ภาคใครจะรู้แมพี่วอาจจะพี่มาก็ได้พี่ภาคเขาอาจจะเห็นแทนรักว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเดินเหมืตามอนตัวเอรอยนางงมาเห็นอะไรอย่างภาพตัเงี้ย วเองเห็นภาพตัวเองว่าตัวเองก็เคยผ่านแบบนี้มาก่อนนะก็เลยแบบก็เป็นได้ ว่าอาจจะอยากแนะนำแทนรักนู่นนั่นนี่แอบแนะนำโดยอ้อมอ่ะ possible อืม possible เออลุงก็เลยส่วนแอบคิดไปในเวนั้นของคงเดชเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าไม่น่าจะก็น่าเป็นอย่างที่จะเป็นแค่เจคบอกเป็นแค่เพราะว่าเพื่อน2 คนคืออาจจะเคยสัญเป็นแค่ญากันไว้เพื่อนเนาะอะไรใช่อย่างนี้ว่าแต่แบบจะเดินคนไปเคยสด้วยกันนิทแล้วอยู่ดีๆไม่สนิทอ่ะอืเราอาจจะมันก็มงอนเคืองเคยเดินเคืองอ่ะไปด้วยกันอย่างนี้แหละเหมือนเขามีสัญญาที่เป็นสมุดพกอะเอามาเป็นตัวบอก สัญญาที่เป็นสมุดพกสัญญาอะไรวะ สมุดพกสมุดพกมันสมมติคืออะไรว่าคือการมันคือเรียนคือคตัวบอกวามตั้งใจเกรดการเรียนความตั้งใจที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายแบบถ้าเออตั้งใจเหมือนเดิมก็จะเกรด 4เหมือนเดิมถูกไหมแต่คราวเนี้ยแม้แต่สมุดพกตัวเองยังไม่ยังสนใจไม่ดูเลยเลยอ่ะมันเหมือนกับแบบยังว่าทางที่เป้าหมายที่จะไปสู่พระเจ้าของแทนรักอะมันกำลังจะแบบถูกละเลแอบไม่ยไงใส่ใจแอบไม่เอใส่ใจเหรออนางก็เลยแบบไปได้เฮ้ยถ้าเจ้าแบบมึงสัญญานะใช่ยังลืมเลขนาดนั้นแต่เลยเหรอยอะไรเงี้ยก็ถ้าตื้น แค่ลืมสมุดพกไว้ที่ห้องแค่นั้นเลยเหรอไม่แต่ถ้าตื้นมันตีได้มันตีได้แต่ถ้าตื้นก็แค่นี้แหละก็แค่งอนอืม มันก็คิดได้ฉันก็อือาจจะคิดมเยอะไปก็ได้ไม่รู้ก็เดี๋ยวไปไม่รู้หรอก ถามเขาดีกว่า เขาก็บอกว่ามึงอย่าถามเลยค่ะมึงรอดูเอาค่ะไม่เอาเหรอกูไม่ตอบค่ะ เออ ทุกคนก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะจ๊ะว่ายังไงมีอะไรพิเศษหรออะไรอย่างนี้คุณก็บอกเขาไปเหินนะพี่ออสสัมภาษณ์จบทำมาเป็นความลับอีกพูดเอไปไม่รู้เท่าไหร่อแล้วคือเขาก็รู้กันหมดแหนัละแค่ดพี่ออฟสัมอ้าปากภาษณ์แค่มานั้นแหละจบเอมันเป็นอความลับอะไรเพียงก่อนแต่จะได้เมื่อไหร่ยังไงก็แค่อยากเนี่ยจะมีกิมมิกนิดนึงแค่นั้นแหละผมไม่มีค่ะพวกเราเคยมีกิมมิกเหรอคะถึงเวลาก็ชอบโป๊ะแล้วบอกก็แค่เขาไปหมดนั้นเลยแค่ว่าพี่ออฟเขาให้คิวเรามามแค่นั้นใช่าอืมฝากติดถ้าอยากตามนะจ๊ะถามอะไรก็บอกมาได้นะจ๊ะแต่เราใช่ไม่ถามให้ เอา งอน ลุง เพราะว่าเรามีคำถามเยอะไงเรามีคำถามของตัวเองเยอะเราก็ไม่ถามให้ไม่เดี๋ยวถึงเวลาเราก็ต้องมีแบบคำถามทางบ้านนิดหน่ออ๋อยแหมโอเคอ่แหมโอเคเผื่อแฟหยอกนแฟหยอกนเขาอยากจะรู้กันบ้างหยอกหยอกหยอก เออไปกินแอปเปิลปะ อุ้ยชอบนะลุงชอบกินนะแอปเปิลนะเอออ่ะกับทุกคนแล้วครับวันนี้มีฉากไหนที่ชอบอะไรยังไงเล่าให้พวกเราฟังได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนได้หมดเลยนะจ๊ะจะอแล้วก็วยจะฝากแท็กอะไรได้พวกเราด้วยหมดเลยทุกอย่างถูกจ้ะใช่เรารับทุกความคิดเห็นเพราะโอเราอวยอยู่เคแล้วถูก โอเคแล้วยังไงฝากติดตามพวกเจอกันเราด้วยนะจ๊ะว่าคลิปหน้าใครจะมาบ้างแต่คลิปนี้ใช่แล้วรีแคปของ EP ที่4 Ticket to Heaven จบแล้วจ้ะผมอาทิตย์หน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบบาบายย